ครับผมยูโรยศวัตรครับรับบทเป็นณรันในฉายซีรีส์ครับณรันก็เป็นนักข่าวนักสืบพิมพ์นะครับผมที่มีความมุ่งมั่นและก็มีความตั้งใจที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนในทิศทางที่คิดว่ามันควรจะเป็นประชาธิปไตยจริงๆพอสมควรเหมือนกันครับสำหรับตัวนารันนะครับนารันก็มีความมุ่งมั่นและจริงจังอยู่ ไม่ได้มันจริงจังกับหน้าที่การงานที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆยอมพุ่งสุดตัวยอมทิ้งเวลาของตัวเองทิ้งเวลาอันสำคัญไม่ว่าจะเป็นกับคนรักหรือกับอะไรเงี้ยเขาเลือกที่จะไปอยู่กับสิ่งที่เขาต้องการมากกว่านั่นคืองานเพราะเหมือนน่าจะเป็นหน้าตาครับ แต่จริงๆยูโรก็ตั้งใจทำงานอยู่นะแต่ ตั้งใจทำงานกันคนละแบบแล้วกันอาจจะทำการบ้านไม่ได้หนักมากในเรื่องของคำพูดสักเท่าไหร่ครับผมแต่จะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วกันทางชายหรือซีรีส์เนาะก็จะมีผู้กำกับมีครู acting แล้วก็ไปเวิร์กช็อปมันก่อนแล้วก็มามีการรีดทูอ่านบทกันก่อนเพื่อที่จะหาตรงกลางระหว่างตัวนักแสดงเองกับตัวบทละครนั้นเพื่อให้ทั้งหมดมันไปด้วยกันแล้วก็ดูคลิปต่างๆแล้วก็มีการเวิร์กช็อปในสิ่งที่ตัวละครต้องทำหลายๆอย่างที่เป็นชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้องในเรื่องของการใช้เครื่องพิมพ์ดีดถ้าสมมติว่าเราไม่มีโซเชียลเนี่ยมันจะสื่อข่าวยังไงจะไปหาข่าวยังไงแล้วก็จะไปนัดพบนัดเจอกับสิ่งอะไรต่างๆเนี่ยมันควรที่จะต้องเอาตัวเข้าไปหาน่าจะเป็นการแสดงแล้วกันผมว่าการแสดงเรื่องนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่ามีผู้กำกับถึง3 คนนะครับก็ช่วยเหลือกันดีมากและเราเป็นนักแสดงที่ไม่เคยเล่นซีรีส์มาก่อนผมเล่นแต่ละครซึ่งการเล่นเนี่ยมันมีความไม่เหมือนกันอยู่นะต้องปรับเยอะเหมือนกันทำการบ้านเยอะเหมือนกันในเรื่องของการแสดงผมไปเวิร์กช็อปมาก็ประมาณ 5-6 วันนะเฉพาะ acting เฉยๆก็ยากอยู่สำหรับการแสดงสำหรับเรื่องนี้ความเป็นนรันความเป็นยุคนั้นด้วยการใช้อุปกรณ์ต่างๆผมว่าสำหรับผมแล้วกันผมอยู่ในต้นมันจะมีความชัดของการแสดงค่อนข้างเยอะเป็นการบ่งบอกว่าตัวละครตัวนี้รู้สึกอะไรจริงๆแต่จริงๆแล้วในซีรีส์หรือว่าในความเลียวของมนุษย์อ่ะบางทีคนรู้สึกอะไรคนข้างนอกอาจจะไม่ได้รู้ก็ได้แต่ถ้าเป็นละครที่ผมเคยเล่นแล้วกันมันจะเป็นการที่แบบแสดงถึงอารมณ์ณตรงนั้นจริงๆก็คือโกรธก็คือต้องรู้ว่าโกรธโมโหแฮปปี้รักอะไรเงี้ยจะมีความชัดของตรงนั้นอยู่คือคนดูซักผ้าอยู่หลังบ้านก็ยังรู้ว่าตัวละครตัวนี้รู้สึกอะไรผมว่าประทับใจในองค์ประกอบแล้วกันในฉากที่แบบเกิดการประท้วงกันครั้งใหญ่แล้วกันของกลุ่มนักศึกษาครับผมเป็นซีนที่ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วผมรู้สึกผมประทับใจในองค์ประกอบภาพทั้งหมดแล้วก็ในสิ่งที่ผมแบบไปอยู่นะตรงนั้นอ่ะมันเซตออกมาได้เข้าถึงอารมณ์มากๆในเรื่องของแบบไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่านักศึกษามีทั้งทหารมีทั้งตำรวจอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นซีนที่เจ๋งนะเราไปเก็บภาพเราเป็นฐานะนักข่าวภาคสนามใช่นักข่าวภาคสนามเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราเก็บภาพเราวิ่งตามเราถ่ายตามในสิ่งที่น้องกำลังแบบประท้วงแล้วเจ้าหน้าที่ตีกันแล้วเราก็โดนตีไปด้วยมันเป็นแบบเฮ้ยมันเหมือนเขาเซตออกมาได้มันเหมือนจริงขนาดนี้เลยเหรอก็เป็นซีนที่ประทับใจมากๆเหมือนกันน่าจะเป็นความสุขในเรื่องของการกินแล้วกันน่าจะเป็นการกินที่แบบอาหารเยอะมากแล้วก็อร่อยมากๆเพราะว่าตัวละครนรันมีความเครียดมันต้องใช้พลังงานค่อนข้างเยอะพอคัดเนี่ยจะเป็นความสุขและในเรื่องของการกินส้มตำผมจะมีแก๊งกินส้มตำอยู่ประมาณ3 คนเป็นทีมงานเราจะทานส้มตำกันแทบจะทุกวันเลยทีเดียวจะสั่งเข้ามามันก็เป็นความสุขอีกความสุขหนึ่งคือการโดนพี่ปอนพูดอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นคำด่าคำชมคำอะไรเนี่ยมันจะมีซับเทคอยู่ในนั้นเสมอนั่นคือมันเป็นความสนุกว่าเราต้องไปคิดว่าที่เขาชมเราเนี่ยเขาชมเราแบบไหนวะอันนี้ต้องไปคิดแล้วก็มันเป็นความสนุกเป็นความท้าทายของผู้กำกับที่บอกผ่านวอลมาก็ฝากแฟนๆนะครับซีรีส์เรื่องนี้มันมีดีเทลหลายๆอย่างที่น่าติดตามมากๆนะครับก็ไม่อยากให้พลาดสัก EP เลยฝากด้วยครับชายซีรีส์ครับทุกวันเสาร์เวลา 4 ทุ่มครับ VTV และช่อง 7 HD ครับ